สวัสดีค่ะนี่คือถอดรหัสการเมืองอยู่กับดิฉันหมิวอุบลรัตน์นะคะวันนี้เราพบกันเป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนเมษายนอย่าเพิ่งตกใจค่ะคือกำลังจะบอกว่าดิฉันไปลองกลางปฏิทินการเมืองนะคะครึ่งปีหลังโอ้โหวาระเกี่ยวกับการเมืองเนี่ยแน่นมากดิฉันเชื่อว่าช่วงนั้นเนี่ยท่านผู้ชมคงจะต้องติดตามข่าวสารบ้านเมืองให้ละเอียดถี่ยิบนะคะเพราะว่าจะมีหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นการเลือกสวชุดนี้เนี่ยกำลังจะหมดวาระในวันที่11พฤษภาคมนะคะแล้วก็จะมีการเลือกกันเนี่ยก็ราวๆสักเดือนกรกฎาคมนะคะแล้วก็มีอีกหลายเรื่องของการแจกเงินหมื่นดิจิตอลก็ตอนนี้ก็ดูเหมือนกับว่าจะยังไม่เสด็จน้ำดีนะคะบอกว่าจะไปต่อแต่ก็ยังมีปมให้เราจะต้องคิดตามว่าที่มาของเงินโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้เงินจากธกส.รูปแบบรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวจะต้องส่งให้กฤษฎีกาตีความหรือเปล่านะคะและรวมไปถึงเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญค่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องหนักแต่เข้าใจได้ไม่ยากและนี่จะเป็นประเด็นหัวข้อที่เราจะมาถอดรหัสการเมืองในวันนี้ค่ะแก้รัฐธรรมนูญ10,000 ล้านคือพูดเหมือนแบบรวยอะแก้รัฐธรรมนูญ10,000 ล้านคุ้มไหมคะกับราคาที่ต้องจ่ายวันนี้เดี๋ยวจะค่อยๆไล่เลียงกันเลยนะคะว่าการแก้รัฐธรรมนูญมันคืบหน้าไปถึงไหนบ้างเพราะกรกฎาคมถึงสิงหาคมเนี่ยนะคะเราจะต้องออกไปเลือกกันอีกแล้วนะคะไปลงประชามติค่ะเพราะว่ามีไทม์ไลน์ออกมาแล้วดังนั้นเนี่ยท่านผู้ชมหลายคนที่อาจจะไม่ได้ตามประเด็นข่าวเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญมาตั้งแต่ต้นวันนี้ดูถอดรหัสการเมืองรับรองเข้าใจได้อย่างแน่นอนนะคะว่ารายละเอียดเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญสรุปต้องทำประชามติกี่ครั้งใช้งบประมาณเท่าไหร่แล้วทำไมจึงต้องแก้ปมปัญหามีปมปัญหาตรงไหนที่ฝ่ายค้านเขาคัดค้านแล้วฝั่งรัฐบาลว่าอย่างไรบ้างแต่ก่อนอื่นทำความเข้าใจกับคำว่ารัฐธรรมนูญก่อนนะคะรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ยเป็นรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 นะคะความหมายของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยหมายความว่าเป็นกฎหมายสูงสุดว่าด้วยการจัดระเบียบการปกครองประเทศนั่นแปลว่าอะไรคะกฎหมายอื่นที่จะออกมาหลังจากนี้ค่ะต้องไม่ขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญซึ่งฉบับปัจจุบันเนี่ยคือฉบับปี 2560 นะคะก็น่าจะเป็นฉบับที่ 20 แล้วประเทศไทยเราเนี่ยนับตั้งแต่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองตั้งแต่ปี 2475 แล้วก็มีรัฐธรรมนูญเยอะมาก20 กว่าฉบับนะคะเดี๋ยวไปดูรายละเอียดมีฉบับไหนบ้างคือถ้าย้อนกลับไปเนี่ยโอ้โหท่านผู้ชมอาจจะงงนะคะเอาเป็นว่าฉบับปัจจุบันเนี่ยคือฉบับปี 2560 นะคะอันนี้ขอบพระคุณกราฟิกจากทางกรุงเทพธุรกิจนะคะเขาไปรวบรวมมาไทม์ไลน์รัฐธรรมนูญไทย 89 ปีนะคะก้าวเข้าสู่ปีที่ 90 กับรัฐธรรมนูญ 20 ฉบับฟังดูเนี่ยมีคำถามว่า20 ฉบับเนี่ยมันเยอะหรือเปล่ามันเยอะหรือมันน้อยงั้นมาดูหน้าจอค่ะรัฐธรรมนูญไทยอยู่ในจุดไหนของโลกใบนี้ประเทศที่มีรัฐธรรมนูญมากที่สุดในโลกเนี่ยไม่ใช่ประเทศไทยนะคะอย่าเพิ่งตกใจว่าว้ายตายแล้วเรามีรัฐธรรมนูญเยอะที่สุดในโลกหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่อันดับ1โดมินิกันค่ะดิฉันไปหามาให้39 ฉบับนะคะรองมาด้วยเวเนซุเอลา26 ฉบับเฮติ 23 จังหวัดส่วนไต้แลนด์อยู่นี้ค่ะอันดับที่4คุณผู้ชมเยอะไหมอุ๊ยก็เยอะอยู่นะ20 ฉบับค่ะฝรั่งเศส17สเปน12จีน4ฟิลิปปินส์4ลาว3พม่า3ญี่ปุ่น2และสหรัฐอเมริกามีรัฐธรรมนูญฉบับเดียวเลยแต่ว่าเขาใช้วิธีการแก้ไขรายมาตราส่วนของประเทศไทยเนี่ยมีอยู่ทั้งหมดเนี่ยนะคะ20 ฉบับก็เยอะอยู่นะซึ่งตอนนี้กำลังจะทำฉบับใหม่อีกแล้วค่ะฉบับที่ 21ซึ่งเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาครม.เคาะแล้วนะคะว่าการทำประชามติเนี่ยจะมีขึ้น3 ครั้งครั้งแรกจะใช้งบประมาณอยู่ที่ประมาณสัก 3,200 ล้านแล้วก็จะมีครั้งที่2มีครั้งที่3อันนี้ยังไม่รวมค่าใช้จ่ายปลีกย่อยเช่นการเลือกตั้งสสรนะคะเอาเป็นว่าทำประชามติ3 ครั้งแล้วก็รวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยประมาณสัก10,000 ล้านนิดคุ้มไหมกับราคาที่ต้องจ่ายทีนี้กลับมาถอดรหัสกันคำถามคือรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน
มันมีปัญหายังไงทำไมนักการเมืองกระเฮี้ยนกระหือ อยากที่จะแก้รัฐธรรมนูญ เพราะนี่เป็นนโยบายหลักเลยที่อยู่ในนโยบายที่รัฐบาลเนี่ยแถลงต่อที่ประชุมรัฐสภาแล้วก็ทย้อนกลับไปตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลแล้วก็อีกหลายพรรคการเมืองก็เห็นพ้องต้องกันว่าเราจะต้องมีการแก้รัฐธรรมนูญอ้างว่ารัฐธรรมนูญฉบับปี 2560 เนี่ยมันเขียนขึ้นมาหลังจากที่มีการรัฐประหารคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยตั้งขึ้นมาโดยคสช.โดยคณะยึดอำนาจดังนั้นมันไม่ใช่รัฐธรรมนูญที่มาจากประชาชนพอมันไม่ใช่รัฐธรรมนูญที่มาจากประชาชนมันก็เลยไม่ยึดโยงกับหัวใจพี่น้องประชาชนอันนี้คือเหตุผลของนักการเมืองที่อยากจะแก้รัฐธรรมนูญแต่อาจจะต้องลองไปถามพี่น้องประชาชนที่เขาเป็นคนทั่วไปอะค่ะที่แบบไม่ต้องเป็นนักการเมืองไม่ต้องเป็นผู้แทนราษฎรเขาอยากจะให้มีการแก้รัฐธรรมนูญจริงหรือเปล่าท่านผู้ชมลองพิมพ์มาหน่อยนะคะว่าเห็นด้วยไหมกับการแก้รัฐธรรมนูญอันนี้ยังไม่ได้ลงรายละเอียดในมิติเรื่องของคำถามการลงประชามติแต่ละครั้งเนี่ยจะต้องใช้เสียงข้างมาก2 ชั้นนะคะถามใจตัวเองก่อนว่าเห็นด้วยหรือเปล่าที่นักการเมืองเนี่ยกระเฮี้ยนกระหือเราจะต้องแก้รัฐธรรมนูญนะเพราะถ้าแก้รัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยเศรษฐกิจจะดีขึ้นบ้านเมืองไทยจะดีขึ้นเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาดิฉันได้คุยกับคุณนิกรจำนงนะคะอันนี้ก็เป็นประธานอนุกรรมการรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับการแก้รัฐธรรมนูญแล้วก็เป็นโฆษกคณะกรรมการเกี่ยวกับการดูแลการแก้รัฐธรรมนูญชุดที่คุณภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ยเป็นประธานด้วยดิฉันก็ถามแบบนี้นี่แหละค่ะว่าการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันจำเป็นขนาดนั้นเลยจริงหรือเปล่าหรือที่ประชาชนบางคนเขามองกันว่ารัฐธรรมนูญฉบับปี 2560 เนี่ยมันมีปัญหาจุดเดียวแหละคือมันเป็นรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงหรือเปล่านักการเมืองเลยไม่ชอบเดี๋ยวลองไปฟังนะคะว่าในมุมรัฐบาลที่ผลักดันเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยเขามีเหตุผลอะไรการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันใช้งบประมาณเยอะมากเลยค่ะคุณนิกรแล้วมันจำเป็นกับปากท้องพี่น้องประชาชนขนาดนั้นไหมคือมันอย่างนี้ถ้าพูดถึงการใช้เงินเนี่ยใช้เงินไปไหนจริงๆก็คือใช้เงินของรัฐค่ะแล้วไปไหนไปค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่เนี่ย3,000 กว่าล้านเนี่ยก็คือการจ้างประชาชนมานั่งที่หน่วย 3,000 กว่าล้านคือรอบแรกใช่ค่าตอบแทนค่าจัดพิมพ์บัตรค่าจัดอะไรพวกนี้มันเป็นเงินที่ใส่เข้าไปในระบบเพื่อเป็นเรื่องเศรษฐกิจทั้งนั้นเพราะว่ามันไปถึงประชาชนโดยตรงมันไม่ได้ไปซื้ออะไรเลยมันใช้กับประชาชนโดยตรงจริงๆไม่น่าจะมีปัญหาตรงนี้แต่ว่าหลักการก็คือว่าคิดกันตั้งแต่ต้นแล้วว่ามันประมาณ 3,000 กว่า 3,000 กว่านี่ก็คือการเลือกตั้งทีนี้ไอ้ตรงนี้มากจริงเพราะกฎหมายประชามติเนี่ยเขียนไว้บีบรัดมากแล้วเป็นประเด็นเดี๋ยวผมจะพูดต่อไปว่ามันไม่มีทางหลีกยกเว้นว่าเราจะแก้กฎหมายถ้าแก้กฎหมายก็ต้องรอไปอีกทีนี้4 เดือนที่มาก็ถูกว่าทุกวันอยู่แล้วว่ายื้อเวลาแล้วก้าวไกลนี่แหละว่าแล้วก็ถ้ายืดออกไปเขาจะว่าไงก็เดินหน้าไปในที่ประชุมมีคุยกันไหมว่าโอ้โหก้าวไกลโจมตีหนักมากเลยก็เขาทำหน้าที่ฝ่ายค้านนะครับคืออย่างที่ผมบอกแล้วถ้ารัฐบาลไม่ทำอะไรเลยก็ถ้าเปลี่ยนข้างไปก็เขาไม่ว่าแล้วก็เพื่อถ้าข้างเราไปเป็นฝ่ายค้านก็คงจะติดติงรัฐบาลมันเป็นหน้าที่เขาก็แค่เข้าใจแต่ว่ามีเหตุผลกันหน่อยนะครับมิวอยากรู้ว่าคอนเซปต์ในการเดินหน้าเรื่องของแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยเรามองว่ารัฐธรรมนูญฉบับปี 60 เนี่ยมีปัญหายังไงคะทำไมต้องแก้ตรงนี้เป็นประเด็นตรงนี้ตอนผมออกไปในฐานะประธานอนุกรรมการเป็นประเด็นเหมือนกันเราไปคุยกับวุฒิบอกว่าไม่เห็นจะเป็นต้องแก้เลยมันมีปัญหาตรงไหนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเดิมทั้งหมดเนี่ยทุกพรรคการเมืองเนี่ยบอกว่าจะแก้เพราะอย่างนี้รัฐธรรมนูญฉบับปี 60 เนี่ยที่มาจากการยึดอำนาจทีนี้การให้เป็นประชาธิปไตยมากขึ้นก็คือให้ประชาชนมาเป็นก็หลักการก็คือว่าเป็นของประชาชนโดยประชาชนเพื่อประชาชนใช่ไหมเป็นของประชาชนแต่เรื่องนี้มันเป็นบอกว่าเป็นของประชาชนแต่มันโดยเนี่ยคณะกรรมการที่ที่ยึดอำนาจตั้งถูกไหมประชาชนก็ไม่รู้สึกเป็นเจ้าของแล้วก็ตอนที่ออกมามันเป็น11 ล้านกับ14 ล้านไม่เห็นด้วยผมยังไม่เห็นด้วยผมเห็นว่า1ไม่เป็นประชาธิปไตย2ไม่ได้มาจากประชาชนเพราะคือทำ40มานี่นะครับนั่น1ก็คือว่าไม่เป็นของประชาชนอันที่2เนี่ยเราเคยตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุด1แล้วศึกษาว่าจะต้องแก้ไหมผมก็เป็นเลขาอยู่เหมือนกันในนั้นประธานก็คือท่านพีรพันธ์สารีรัตนพิพากษ์เป็นประธานปรากฏว่าเราศึกษาครบทุกหมวดนะครับ
ผมไปศึกษาเรื่องเกี่ยวกับหลักการหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องรัฐธรรมนูญทั้งหมดเนี่ยเป็นอนุต่างหากขึ้นมาผมเป็นเลขาสรุปว่าหมวด 1กับหมวด 2ไม่มีปัญหาเห็นด้วยกันหมดนะก้าวไกลก็อยู่ในกรรมาธิการด้วยตอนนั้นเนี่ยหมวด 1หมวด 2แต่ที่เหลือเนี่ยอีกทั้งหมดเนี่ยมันทั้งหมด17หมวดใช่ไหม16บวก1บทเฉพาะการที่16หมวดเนี่ยที่เหลืออีก14หมวดมีปัญหาหมดเลยบทเฉพาะการก็มีก็เลยเสนอว่าแล้วผมมีรายละเอียดเป็นเล่มเลยว่าปัญหาอยู่ตรงไหนมีปัญหาเยอะเรื่องอำนาจประชาชนก็ดีนะครับเรื่องเสรีภาพประชาชนก็ดีเรื่องการกระจายอำนาจก็มีปัญหาคือมีปัญหาทุกเรื่องเราท่านขึ้นมาหมดแล้วก็เท่ากับว่ามันมีปัญหาถึงจะได้แก้แต่ว่าประเด็นหลักก็คือว่าแล้วอีกอันที่มีปัญหามากเลยผมเคยเรียกตอนนั้นเป็นค่ายกล7 ดาวเขียนไม่ให้แก้แล้วอีกอย่างก็คือเขียนมาเนี่ยส.ทั้งสภาก็แก้ไม่ได้ถ้าไม่มีวุฒิ84 คน1 ใน 3เพราะเขียนล็อกเอาไว้เท่ากับว่าคนส่วนน้อยเนี่ย80 คนเนี่ยยันคน500ได้เลยมันไม่ถูกคือเขียนล็อกไม่ให้แก้ประชาชนบางส่วนมองว่านักการเมืองอยากจะแก้เพราะรัฐธรรมนูญฉบับปี60เป็นรัฐธรรมนูญปราบโกงที่สุดหรือเปล่าเรื่องนี้ก็คือมาตรา144เขาก็ล็อกไว้ไม่ให้นักการเมืองเข้าไปวุ่นวายกับงบประมาณเลยแต่ว่าการล็อกแบบนี้เนี่ยมันมีผล2 ทางหนึ่งก็คือไม่ต้องบริหารเลยประชาชนเดือดร้อนเนี่ยนักการเมืองเอามาทำหนังสือถึงกระทรวงก็ไม่ได้ผิดนะครับหรือว่าผลักดันงบมาลงพื้นที่ก็ไม่ได้ทีนี้ประชาชนเองเนี่ยในประเทศแบบเราสสเนี่ยคือปากเสียงของเขาแล้วถ้าสสทำอะไรเขาอย่างไม่ได้เลยเขาก็เวลามีคนมาซื้อเสียงเขาเลยน้ำบ่อหน้าไม่มีเลยใช่ไหมคือทำอะไรไม่ได้สักอย่างหนึ่งก็มันก็เลยเป็นประเด็นว่าเอาละมันอาจจะมีตรงนั้นทีนี้ส่วนที่มีก็เอาไว้สิแต่ส่วนที่มีปัญหาผมสรุปว่าอย่างนี้มีปัญหาในทุกหมวดหมวด 1หมวด 2เราเคยเคาะแล้วว่าไม่มีเราก็เลยเว้นเอาไว้ตั้งแต่เดิมแล้วตอนนั้นนะครับแต่ที่เหลือมีปัญหาหมดเลยก็ควรจะแก้แต่เรื่องสำคัญก็คือ2 เรื่องสำหรับผมเนี่ยผมทำรัฐธรรมนูญฉบับของท่านบรรหารอยู่ท่านบรรหารมาเนี่ยที่สำเร็จเพราะท่านไม่มีธงเพราะเป็นฉบับประชาชนหลักการตัวนี้ก็คือว่าแก้ให้เป็นของประชาชน1อันนี้คือฉบับปี40ใช่ไหมคะ40ไม่ไอ้นี่ก็เหมือนกันที่เราต้องการจะแก้ให้เป็นของประชาชนคือประชาชนมาร่างดีกว่าคอนเซปต์ค่ะมิวให้ฟังแบบยาวๆจะได้เข้าใจว่าคอนเซปต์ที่รัฐบาลบอกว่าเราจะต้องแก้รัฐธรรมนูญเพราะอะไรท่านผู้ชมฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้างคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะคะแต่พักกันเอาไว้ตรงนี้คู่เดียวช่วงหน้าจะกลับมาถอดรหัสต่อว่าเอาแล้วหลังจากนี้เราในฐานะประชาชนต้องออกไปลงประชามติกันเมื่อไหร่ใช้งบประมาณเท่าไหร่แล้วการลงประชามติแต่ละครั้งเนี่ยไอ้ที่เขาบอกว่าเป็นเสียงข้างมาก2 ชั้นเนี่ยทำไมต้องเป็นแบบนั้นนะคะช่วงนี้พักกันก่อนครู่เดียวค่ะที่ประชุมครม.มีมติออกมาแล้วนะคะว่าการทำประชามติเพื่อแก้รัฐธรรมนูญนั้นจะต้องมีการทำประชามติทั้งหมด3 ครั้งคือเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยอย่างที่หมิวบอกไปนะคะว่ามันเป็นหนึ่งในนโยบายของรัฐบาลที่แถลงต่อที่ประชุมรัฐสภาเพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้อาจจะมีการถกเถียงกันว่าการจะแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยจะเอายังไงจะแก้รายมาตราหรือว่าจะแก้ทั้งฉบับคือทำใหม่ทั้งฉบับไม่ได้แก้เลยนะคะจัดทำขึ้นมาใหม่เลยโดยเว้นหมวด 1กับหมวด 2เพราะในแถลงการของที่ประชุมที่แถลงต่อที่ประชุมรัฐสภาเนี่ยก็เขียนเอาไว้ว่าเราจะจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ให้เป็นประชาธิปไตยโดยคงไว้ซึ่งหมวด 1ความมั่นคงและหมวด 2สถาบันพระมหากษัตริย์สรุปก็คือณตอนนี้ชัดเจนแล้วว่าเราจะจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับโดยจะมีการทำประชามติทั้งหมดเนี่ย3 ครั้งด้วยกันนะคะครั้งแรกก็คือถามพี่น้องประชาชนก่อนเลยว่าเห็นด้วยหรือไม่กับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยที่ไม่แตะหมวด 1และหมวด 2อันนี้คือครั้งแรกเลยซึ่งคาดว่าจะใช้งบประมาณอยู่ที่ประมาณสัก 3,200 ล้านเป็นตัวเลขกลมๆนะคะถ้าครั้งแรกผ่านโอเคไปครั้งที่2ค่ะครั้งที่2ก็คือก็จะมีการไปแก้มาตรา256เพื่อให้การแก้รัฐธรรมนูญในอนาคตเนี่ยมันง่ายขึ้นคือในมาตรา256เนี่ยนะคะก็จะมีรายละเอียดว่าการแก้รัฐธรรมนูญต้องทำ1 2 3 4ทางรัฐสภาคือสสกับสวก็จะไปแก้ในมาตรา256เพื่อที่จะบอกว่าโอเคการแก้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่การจัดทำฉบับใหม่เนี่ยนะคะจะต้องทำโดยสสรสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญซึ่งการจะแก้มาตรา256เนี่ยก็จะต้องมีการทำประชามติอีก1 รอบอันนี้เขาเขียนเอาไว้ในกฎหมายเมื่อ
แก้มาตรา 256 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมาสู่สเต็ปที่ 3 เพราะเมื่อแก้มาตรา 256 มีการได้มาซึ่งสสรอันนี้ยังไม่รวมการเลือกตั้งสสรนะคะสสรที่ได้มาก็ไปนี่เลยค่ะไปร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่คุณบอกว่าเนี่ยมันจะเป็นรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนได้มาแล้วรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยคงเอาไว้ซึ่งหมวด 1 ความมั่นคงและหมวด 2 สถาบันพระมหากษัตริย์ได้มาแล้วปุ๊บก็ต้องไปถามพี่น้องประชาชนก่อนว่าเขาจะรับหรือไม่รับร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นี้นี่คือ3สเต็ปค่ะซึ่งคุณหมอชัยวัชรงค์ท่านโฆษกรัฐบาลบอกว่ากระบวนการทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันจะต้องเสร็จภายในกรอบของรัฐบาลชุดนี้และการทำประชามติครั้งแรกคาดหมายว่าเราจะต้องไปย่อนบัตรเหมือนเลือกตั้งอะนะคะประมาณสัก21 กรกฎาคมถึง22 สิงหาคมเดือนนี้เดือนอะไรคะสัปดาห์สุดท้ายของเดือนเมษายนพฤษภามิถุนากรกฎาอีก3 เดือนค่ะประเทศไทยนี่ได้ชื่อว่าแบบมีประชาธิปไตยแบบสุดๆเลยนะคะเพราะว่าปีนี้เนี่ยเราจะต้องแบบมีการทำประชามติโอ้ยังไม่รวมการเลือกสสรแล้วยังไม่รวมประมาณปลายปีต้นปีหน้าเราจะมีการเลือกนายกอบจเลือกตั้งฉ่ำเลยค่ะเป็นไงคะประชาธิปไตยสมใจไหมคุณหมอชัยวัชรงค์นะคะบอกว่าในขั้นตอนแรกครั้งที่1เนี่ยคาดว่าจะต้องใช้งบประมาณอยู่ที่ 3,200 ล้านซึ่งปัจจุบันเนี่ยการทำประชามติเรามีพระราชบัญญัติประชามติปี 2564 แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีปมค่ะเพราะตอนนี้เนี่ยคนก็วิพากษ์วิจารณ์เนื่องจากว่าในกติกาการทำประชามติตามพรบประชามติปี 2564 มันต้องใช้เสียงข้างมาก2 ชั้นเสียงข้างมาก2 ชั้นคืออะไรล่ะในรายละเอียดเขาบอกว่าการออกเสียงที่จะถือว่าเป็นข้อยุติในเรื่องที่จัดทำประชามติเนี่ยต้องมีผู้มาใช้สิทธิ์เป็นจำนวน1/2ของผู้มีสิทธิ์ออกเสียงและมีจำนวนเสียงเกิน1/2ของผู้มาใช้สิทธิ์ในเรื่องที่ทำประชามติมิวยกตัวอย่างเช่นจำนวนผู้มีสิทธิ์ออกมาทำประชามติสมมติว่า52 ล้านคนนะคะในจำนวน52 ล้านคนเนี่ยนะคะขยักแรกเนี่ยต้องมีคนออกมาใช้สิทธิ์1/2 ครึ่งหนึ่งของ52 ล้านคือต้องมีคนออกมาใช้สิทธิ์26 ล้านแล้วใน26 ล้านที่ออกมาใช้สิทธิ์เนี่ยต้องเป็นเสียงข้างมากเกิน1/2อีกก็คือต้อง13 ล้านเสียงขึ้นไปถ้าน้อยกว่านี้ถือว่าการทำประชามติพับลงถังเลยค่ะจบ 3,000 ล้านไปหวันจบแค่นั้นไม่ต้องมีครั้งที่2ไม่ต้องมีครั้งที่3ซึ่งก็มีคนออกมาวิจารณ์ว่าการทำประชามติโดยใช้เสียงข้างมาก2 ชั้นเนี่ยมันวุ่นวายรัฐบาลเตะถ่วงหรือเปล่าจริงๆไม่อยากจะแก้รัฐธรรมนูญใช่ไหมกำลังเตะถ่วงอยู่หรือเปล่ารัฐบาลก็บอกว่าไม่ใช่นะเราไม่ได้เตะถ่วงเดี๋ยวเราจะไปแก้พรบประชามติอีกแต่ตอนนี้เนี่ยมันปิดสมัยการประชุมอยู่เหมือนปิดเทอมอะค่ะสภาปิดเทอมอยู่ค่ะจริงๆต้องเปิดประมาณเดือนกรกฎาคมแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเปิดสักประมาณเดือนพฤษภาคมแล้วกันเป็นการประชุมสภาสมัยวิสามัญหรือว่าสมัยพิเศษเพราะว่างบประมาณมันก็จะยังทำไม่เสร็จใช่ไหมคะก็จะมีการทำงบประมาณปี 68แล้วก็เนี่ยในสภาสมัยพิเศษเนี่ยเดี๋ยวเราจะยัดการแก้พรบประชามติเนี่ยเข้าไปด้วยเพื่อแก้ไขว่าถ้าจะมีการทำประชามติในอนาคตเนี่ยไม่ต้องใช้แล้วเสียงข้างมาก2 ชั้นนะคะแต่มันก็คงจะไม่ทันการทำประชามติครั้งแรกนั่นก็คือที่บอกว่าจะต้องไปออกเสียงกันเดือนกรกฎาคมเนี่ยคงไม่ทันก็คงจะต้องเป็นเสียงข้างมาก2 ชั้นไปก่อนนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการที่จะต้องอาศัยเสียงข้างมาก2 ชั้นเนี่ยแม้ว่าจะมีปมประเด็นวิพากษ์วิจารณ์แต่หลายคนก็ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าเฮ้ยจริงๆเนี่ยเสียงข้างมาก2 ชั้นเนี่ยมันก็ดีนะเพราะอะไรเพราะการแก้รัฐธรรมนูญเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องที่ต้องใช้ฉันทามติจากพี่น้องประชาชนจำนวนมากอย่างเช่นอาจารย์สติธรธนานิธิโชตินะคะอาจารย์สติธรเนี่ยมองแบบนี้ว่าประเทศอื่นในโลกเนี่ยเขาก็ใช้วิธีการออกเสียงทางประชามติโดยใช้เสียงข้างมาก2 ชั้นแล้วอย่างเช่นเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคนไทยทั้งประเทศถ้าเราไม่ล็อกเอาไว้ว่าเป็นเสียงข้างมาก2 ชั้นแล้วถ้าเกิดว่ามีคนออกมาใช้สิทธิ์แค่10 ล้านคนแล้วเอาแค่1/2ของ10 ล้านเนี่ยแล้วถือว่าเฮ้ยการทำประชามติชนะเนี่ย
อ้าวแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เป็นข้อโต้แย้งได้หรือเปล่าส่วนที่หลายคนกังวลว่าแล้วถ้าล็อกเอาไว้แบบนี้แล้วคนออกมาใช้สิทธิ์น้อยทำยังไงดิฉันไปย้อนมาให้อันนี้คือผลการทำประชามติเมื่อปี 2559 นะคะทำประชามติสำหรับรัฐธรรมนูญฉบับปี 2560 ท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าจำนวนผู้มีสิทธิ์ตอนนั้นเนี่ย50 ล้านคนคนที่ออกมาใช้สิทธิ์เนี่ย29 ล้านนะคะคิดเป็น 59.40 เห็นอะไรไหมคะเอาบานลงนิดหนึ่งเอาแถบลงผู้มีสิทธิ์ทั้งหมด50 ล้านคนมีคนออกมาใช้สิทธิ์29 ล้านคิดเป็น 59.4% แปลว่าคนออกมาใช้สิทธิ์เนี่ยเกินครึ่งเลยนะคะแล้วตอนนั้นเนี่ยผลการลงประชามติอันนี้รัฐธรรมนูญฉบับแม่เห็นชอบ16 ล้านคน16 ล้าน8แสนเสียงคิดเป็น 61.35 อันนี้คือรัฐธรรมนูญฉบับปี 2560 ส่วนคำถามพ่วงให้สวร่วมโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีก็เห็นชอบไป15 ล้านกับอีก1แสนเสียง 58.07% ดิฉันกำลังจะบอกอะไรคือจะเห็นได้ว่าทุกครั้งที่มีการเลือกตั้งหรือการทำประชามติส่วนใหญ่คนไทยก็ออกมาใช้สิทธิ์กันอยู่แล้วดังนั้นนักการเมืองหรือฝ่ายค้านหรือนักวิชาการบางท่านที่กังวลว่าเสียงข้างมาก2ชั้นเนี่ยมันอาจจะทำให้คนลังเลไม่ออกมาใช้สิทธิ์แล้วสุดท้ายเนี่ยการทำประชามติก็ถือว่าตกไปเนี่ยอันนี้ถ้าเราย้อนดูสถิติย้อนหลังก็จะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่คนก็ออกมาใช้สิทธิ์เกินครึ่งอยู่แล้วแต่อีกปมหนึ่งคำถามค่ะคำถามการทำประชามติในรอบแรกที่ยังเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์ก็คือท่านเห็นด้วยหรือไม่ที่จะมีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยไม่แก้ไขหมวด1ความมั่นคงและหมวด2คือหมวดที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์คือดิฉันเองในมุมของดิฉันก็รู้สึกว่ามันก็โอเคนะมันก็ชัดเจนดีว่าการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับโดยไม่แก้หมวด1หมวด2ก็เขียนเอาไว้ชัดๆแบบนี้เลยถ้าเห็นด้วยก็เห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็กาไม่เห็นด้วยหรือถ้างดออกเสียงก็กางดออกเสียงแค่นี้เองไม่ซับซ้อนแต่กลายเป็นว่าก็มีมุมถกเถียงในสังคมอีกเหมือนกันว่าการล็อกเอาไว้แบบนี้เนี่ยอ้าวแล้วคนที่เขาอยากจะแก้หมวด1กับหมวด2เขาอาจจะไม่รับหรือเปล่าอาจจะบอกไม่เห็นด้วยหรือเปล่ามันทำให้เกิดความลังเลอย่างเช่นพรรคก้าวไกลอย่างเช่นอาจารย์ปิยบุตรออกมาเป็นแบนเนอร์นึกว่าก๊อปวางค่ะอันนี้แบนเนอร์พรรคก้าวไกลขอให้รัฐบาลทบทวนคำถามประชามติเพื่อลดความเสี่ยงที่จะทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไม่สำเร็จหรือว่าใน Facebook ของอาจารย์ปิยบุตรตั้งคำถามประชามติแบบนี้เนี่ยยิ่งทำให้คนคิดถึงประเด็นสถาบันพระมหากษัตริย์นี่นะคะอันนี้เป็นของอาจารย์ปิยบุตรท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าความเคลื่อนไหวของพรรคก้าวไกลหรือว่าคุณปิยบุตรคณะก้าวหน้าก็ล้อไปในทิศทางเดียวกันค่ะแต่ในมุมของรัฐบาลสาเหตุที่ต้องตั้งคำถามแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหมคะไปดูคำตอบจากคุณนิกรจำนงอีกเช่นเคยค่ะคุณนิกรบอกแบบนี้ซูมเข้ามาใกล้ๆท่านผู้ชมจะได้อ่านไปพร้อมๆกันการที่พรรคก้าวไกลหรือคณะก้าวหน้าต้องการให้ตั้งคำถามแบบกว้างๆไม่ต้องเว้นหมวด1หรือว่าหมวด2แบบนี้เนี่ยอาจจะเอามาอ้างทีหลังได้ไงแล้วตีเนียนว่าประชาชนเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าให้เว้นแปลว่าหมวด1หมวด2แก้ไขได้หรือเปล่าแล้วถ้าเกิดว่ามันมีศรีถนนชัยแบบนั้นเนี่ยไปแตะหมวดสถาบันพระมหากษัตริย์อีกเนี่ยเหมือนกับที่คุณเคยผลักดันเรื่องของการแก้112มันจะเกิดอะไรขึ้นนั่นแน่เป็นยังไงคะคมมากนะแล้วหมวดที่2เนี่ยเป็นหมวดที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ทั้งหมวดอย่างเรื่องของมาตรา112เนี่ยเป็นคดีอาญาแต่หมวด2เนี่ยเป็นหมวดที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ทั้งหมวดคุณจะอะไรกันนักหนาถ้าเปรียบเทียบตอนทำรัฐธรรมนูญฉบับปี 40 อาจจะอ้างว่าตอนนั้นก็ตั้งคำถามกว้างๆมันเปรียบเทียบกันไม่ได้เพราะสมัยนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีนักการเมืองที่ชอบใส่ผลไม้พิษเข้าไปในความคิดเด็กอันนี้ฉันเติมให้นิดหนึ่งนะคะสมัยนั้นมันมีการไปยุ่งกับหมวดพระมหากษัตริย์มันก็ไม่มีเหตุให้ประชาชนต้องกังวลแล้วถามว่าไอ้ความขัดแย้งความกังวลเหล่านี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงขีดเส้นใต้ค่ะก็ไปดูกระจกสินักการเมืองที่บอกว่าตั้งคำถามกว้างๆไม่ต้องไปตีกรอบว่าจะไม่แตะหมวด1หมวด2ดิฉันถามใจหน่อยว่าถ้าคุณไม่คิดจะแตะหมวด1หมวด2อยู่แล้วเนี่ย
คุณจะมีปัญหาอะไรกับการตั้งคำถามแบบนี้ หรือคนที่จะไม่รับเพราะอยากจะแก้ในหมวด 1 หมวด 2 หมวด 1 หมวด 2 คืออะไรคะหมวด 1 คือความมั่นคง หมวด 2 คือหมวดที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ มันจะยิ่งก่อให้เกิดความขัดแย้งหรือเปล่า แล้วถ้ามองกลับกัน ถ้าตั้งคำถามกว้างๆแบบนี้ แล้วเป็นแบบที่คุณนิกรพูดคือในอนาคตอาจจะมีคนเอาไปตีเนียน คนอีกฝั่งที่เขาไม่เห็นด้วยเขาก็อาจจะไม่รับรัฐธรรมนูญได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมค่ะวอร์มขาวอร์มแข้งให้พร้อมกรกฎาคมสิงหาคมไปลงประชามติรอบแรก คิดคำตอบเอาไว้ในใจนะคะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยไม่แตะหมวด 1 หมวด 2 นี่คือทั้งหมดของถอดรหัสการเมืองสัปดาห์นี้นะคะบอกแล้วว่าเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นเรื่องหนักแต่เข้าใจได้ไม่ยากวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะดิฉันพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ